เกิดเหตุพายุฝนพัดถล่มหลายจุดในพื้นที่จังหวัดสงขลาโดยเฉพาะในพื้นที่หมู่ที่7บ้านโคกเมาตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำทำให้หลังคาเหล็กของสนามหญ้าเทียมของและตีอารีนาฟุตบอลแอนด์ฟิลเนสซึ่งตั้งอยู่ริมถนนกลางชุมชนบ้านโคกเมาหักตรงกึ่งกลางและพังถล่มลงมาทั้งหลังกองอยู่กลางสนามแต่โชคดีช่วงเกิดเหตุไม่มีใครเล่นอยู่ในสนามฟุตบอลโดยสนามฟุตบอลแห่งนี้มีความกว้าง29เมตรความยาว49เมตร และสูง9เมตรเพิ่งสร้างเสร็จและเปิดให้บริการมาครบ1สัปดาห์พอดีและมาพังถล่มโครงสร้างหลังคาและเสาพังเสียหายทั้งหมดมูลค่าความเสียหายนับล้านบาทจากการสอบถามนางสาวอุไซนาโสอาลีผู้ดูแลสนามบอลบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้มีลมพายุพัดกระหน่ำอย่างรุนแรงนานประมาณ15นาทีและทำให้หลังคาดังกล่าวนั้นถล่มลงมาแต่ช่วงเกิดเหตุอยู่ระหว่างการพักสนามพอดีระหว่างเวลา 11 นาฬิกาถึงบ่าย3โมง จึงไม่มีใครอยู่ในสนามและหลังเกิดเหตุนายธีรศักดิ์และตีเจ้าของสนามได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพบางกล่ำไว้เป็นหลักฐานแล้วส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งต่อไปปรีชาสถิตเรืองศักดิ์รายงาน